ให้ฉันสปอยเธออย่างที่แม่เธอไม่เคยทำไม่คือน้ำเสียงก็พอจะสุภาพอยู่แต่หน้าตา มันดูแบบว่าจริงจังเวอร์เฮ้ยได้ สิงเอาดี ตอนลงรุ่นพี่ด้วยนะ เรามาใหม่เนี่ยเรา ได้ครับพี่ได้ครับ เก่งได้มากนะเก่งได้มากนะ อาร์มแชร์ ๆฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนต้อนรับสู่อาร์มแชร์นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเจอกับเด็กใหม่หน้าคุ้นที่คุณก็รู้ว่าใครตอนนี้จะไปบุกไปเซอร์ไพรส์เขานะครับเพราะว่าตอนนี้เขากำลังถ่ายโปรไฟล์อยู่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขานะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยเขาไม่เห็นแล้วหรอกตอนนี้เขาไม่เห็นแล้วหรอกเขาไม่รู้ว่ามีกล้อง สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับและนี่คือพี่อาร์มปัญญาสวัสดีครับสวัสดีครับ Welcome back to Gym MTV เราจะไม่เรียกว่า welcome back เรียกว่าอะไรดีครับ ผมเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอายุ13ครับพี่อาร์มหู บอกไปแล้วว่าวันนี้จะมาต้อนรับน้อง เด็กใหม่ สิงโต ใช่ไหมครับ เด็กใหม่จะมีพิธีการแบบว่าคืนสู่เหย้า คืนสู่เหย้า ก่อนอื่นสิงโตต้องหลับตาก่อน ผมรับตาแล้ว หลับตานะโอเค ครับผม แล้วก็วนรอบตัวเอง3 รอบจะได้ไม่รู้ทิศโอเคโอเคตามที่มาน้อง เอาดีๆไปไหน บททดสอบความเชื่อใจก้าวขาขึ้นตรงนี้นั่นอยู่มันมีลูกกันหน้านะหลับตาไว้นะคุณพี่โอเคก้าวขาสูงเลยเพราะตรงนี้มันมีกิ่งไม้อยู่แล้วก็ลุกปึ๊บแล้วก็ก้าวขาหลังด้วยกระสะดุดทำท่าปีนผานะยกแขนขวายกขาขวาแล้วก็พึ่งกินเหมือนกันไม่ดีนี่ต้องมีแบบว่าผูกข้อไม้ข้อมือบ ายสี ผูกข้อ ไป ไม้ข้อ อี มือก เสร็จปุ๊บปุ๊บแล้วก็มีการจุด อะไร เทีย อะ นจุดเทียนกับจุดเทียนโอเคแล้วก็แบบว่า เท่าไหร่เรียกขวัญการกลับมาครั้งนี้ขอให้มีแต่ความปังขอให้งานเข้ารัวๆพรีเซนเตอร์เข้าไม่หยุดลูกค้าซื้อรายการอาร์มแชร์โตฮะแปลกๆใช่ไหมช็อตให้หมดเอาไม้กวาดมาก็ยินดีต้อนรับกับสู่ทีมครับผมวันนี้ก็เนื่องในวันที่สิงโตบอกว่ากลับเข้ามาแล้วก็มาถ่ายโปรไฟล์พี่ก็เลยจะมาดูว่าถ่ายโปรไฟล์เป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวถือว่าเป็นการต้อนรับได้ผมยังไม่กินข้าวพอดีเลย แล้วก็จะมีคำถามจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน Gym MTV เนี่ยฝากไว้สิงโตมาที่คนแรกเลยคนนี้นะครับผมเขาฝากมานะครับกับสิงหริตจุงซิงจำได้ไหมจำไม่ได้หรอครับเหมือนกันใครอ่ะคนนี้อยู่ Gym MTV เหรอคำถามจากสิงมาครับคำถามถึงคุณสิงโตนะครับก็อยากรู้ว่าจากระยะเวลาที่ออกไปอะไรอย่างเงี้ยได้ประสบการณ์อะไรแล้วมาแชร์ให้พวกเราฟังหรือว่าเก็บเกี่ยวอะไรมาบ้างเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้พวกเราได้ฟังมีประสบการณ์อย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ามันแชร์ได้เลยก็คือเราได้ทำงานกับบริษัทอื่นๆหรือคนอื่นๆมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เจอผู้ใหญ่หลายๆคนที่เขาสอนเรื่องเกี่ยวกับการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเราเคยรู้สึกว่าตัวเองโอเคแล้วไม่เคยโดนด่าเรื่องการแสดงในเวลาทำงานอยู่ในบริษัทแต่พอออกไปข้างนอกแล้วเรารู้สึกว่าตัวเองแบบตัวเล็กมากเลยบางทีในการถ่ายละครหรือว่าการถ่ายที่ไม่ใช่ซีรีส์หรือว่าอื่นๆเงี้ยเขาต้องการให้คนเขาสัมผัสถึงได้ง่ายย่อยง่ายโดยไม่ต้องคิดอะไรมากมายเขาต้องการอิโมชันให้ชัดสิงโตประมาณนั้นสิงโตเธอไปที่ไหนมาผมไปอยู่ข้างนอกมาอยากเล่นละครก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์ใหม่ๆที่แบบว่าทำงานหลายที่มีแบบว่ามีโอกาสได้ฝึกวิชามาจากแบบหลายๆที่เราทำให้เราได้พัฒนาตัวเองใช่ครับโอเคเดี๋ยวเราเตรียมตัวนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ M Sphere ครับบายมาแล้วจ้าถึงแล้วนะครับผมที่ M Sphere นะครับและร้านแรกที่พี่จะพาสิงโตมากินนะครับก็คือร้านนี้เลย Oh my God Motherสิงบอกว่าสิงเป็นคนกินอะไรนะเป็นคนกินง่ายที่คนอื่นมองว่ายากก็คือยังไงบ้างไหนลองยกตัวอย่างสิเมนูที่สิงกินคือเมนูง่ายง่ายคืออะไรไข่เจียวกับข้าวอะไรที่ทำง่ายๆขั้นตอนไม่ยากกินแล้วความยากคืออะไรเช่นสมมติว่าไปต่างประเทศแต่อยากกินอาหารไทยชอบกินอาหารง่ายๆแต่บางทีไปที่มันยากๆที่มันหาอาหารง่ายๆให้เรากินไม่ได้ก็ยังอยากจะกินอาหารง่ายๆมันก็เลยต้องตามหาให้มันดูยุ่งยากเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเมนูที่กินง่ายแต่ว่ายากเนี่ยเขาจะได้อะไรบ้างง่ายผมยังยืนยันว่าผมเป็นคนกินง่าย
นี่ดูสโลแกน Let me spoil you like your mother will never do แปลเป็นไทยให้ฉันสปอยเธออย่างที่แม่เธอไม่เคยทำ ไม่คือน้ำเสียงก็พอจะสุภาพอยู่แต่หน้าตา มันดูแบบว่าจริงจังเวอร์แม่เธอไม่ทำอะไรให้เดี๋ยวฉันจะทำให้เอง ใช่ เพราะฉะนั้นเมนูแรกที่จะสั่งก็คือไฟคาราเมลี่เพราะว่าสิงโตไม่กินอาหารทะเลเราก็เลยสั่งปลาหมึกทอดเลย ความกินง่ายของสิ่งคือ อันเนี้ยเอาไก่ทอดคอนชีสง่ายปะง่าย เอาเป็นว่าเราได้สั่งแบบว่าหลากหลายเมนูมาแล้วรอเขามาเสิร์ฟดีกว่ามาถามชีวิตบ้างดีกว่าช่วงนี้เป็นไงบ้างพี่สิงห์ ช่วงนี้ก็คือสบายดีครับสบายดี ครับผม มากๆ เพราะว่ามีโอกาสได้แบบพักผ่อนมากขึ้นทำงานช่วงนี้ก็เป็นถ่ายซีรีส์อย่างเดียว แล้วก็ด้วยความที่เขากำลังแก้บทอยู่ มันก็เลยมีเวลาแบบให้เขาแบบพักแก้บทอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นครับผม ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้ ได้ข่าว 5-3-2อ่านจากหนังสือพิมพ์มาว่าตามข่าวในโซเชียล เออ เขาบอกว่าเราสร้างบ้าน ไม่ได้สร้างผมมาซื้อแล้วก็อินทีเรียใหม่หมดเลย อ่านข่าวไม่ถึง2บรรทัดเพราะเกี่ยวกับบ้านใหม่สิงโตก็เลยไม่รู้เป็นบ้านหรือว่าคอนโด ก็คือซื้อเป็นทาวน์โฮมมาแล้วก็อินทีเรียใหม่ทั้งบ้านเลยครับคือความตั้งใจแรกเนี่ยตั้งแต่แรกเลยคืออยากไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่ปรากฏว่าพาพ่อไปหาหมอแล้วก็มาตรวจเรื่องสุขภาพเข่า ครับ หมอบอกว่าพ่อเข่าเสื่อมแล้วก็อาจจะต้องผ่าถ้าผ่าเนี่ยต้องพักฟื้น 3-4 เดือน ครับ บ้านหลังเดิมเนี่ยห้องน้ำกับห้องนอนอ่ะมันจะอยู่คนละชั้นกั อ๋ น อมันไม่สะดวกใช่ไหม เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าพ่อต้องผ่าจริงๆอ่ะเราต้องมีบ้านที่แบบมีห้องน้ำทุกชั้น พอเจอที่ถูกใจอะไรถูกใจหมดเลย ก็เลยซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม เท่าไหร่นะ180 กว่าล้าน พี่ผมฟ้องเงินหรือเปล่า อยู่ประมาณ 6-7 ครับ แต่ว่ารวมค่าอินทีเลีย 2.5 ฟีลลิ่งของคนซื้อบ้านนะซื้อครั้งเดียวให้มันดีไปเลย ทำให้มันดีไป ทุกคนพอคิดว่าจะทำครั้งเดียวอ่ะมันก็บานปลายหมดนะครับผม นี่ แล้วสุดท้าย ก็ คุณพ่อได้อยู่ไหม ไม่อยู่ ทำไมอ่ะ พอซื้อเสร็จทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมอบอกว่าอ้าวคุณพ่อรักษาด้วยแบบ วิธีอื่นได้ วิ ไม่ต้อ ธี งผ่า อื่นใช่ไม่ต้องผ่าหมอยังไม่แนะนำให้ผ่าตราบใดที่คุณพ่อยังลดน้ำหนักไม่ได้ อ่า แล้วพ่อก็น้ำหนักไม่ลดสักที วันนี้สิงโตก็เลยจะมาประกาศขายบ้าน ไม่ เพราะบ้านไม่มีคนอยู่ ก็คือตอนนี้เขาก็เลยอยู่ที่เดิม ส่วนผมอะก็อยู่บ้านใหม่ ว้ายมาเลยครับคุณพี่ อันนี้คอนชีสป่ะ คอนชีส ครับผม สิงห์เมลอนกินเป็นปะเนี่ย กินเป็นนะครับผลไม้ผมกินได้เกือบทุกอย่างอะผลไม้ แต่ชอบอันนี้ชอบเลย เป็นคอมบิเนชันที่ลงตัว แก โอ้ สิ่งสั่งของหวานเป็นแซนด์วิชไว้ใช่ไหมครับ ชาเลนจ์กับผมไหม ว่า ผมกลับมาคราวนี้ผมไม่ขายหล่อนะผมขายข จริงปะเนี่ย ำเข้าปากคำเดียว เข้าปากคำเดียว เข้าปากคำเดียว ไม่ได้พี่เสียรู้พี่ขาย เขาใจเขาแต่งออกปากป่ะเนี่ย อุ้ยเดียว โอเคจริง แม่ไม่เคยทำให้จริง น่าทำไม่เป็น แม่ไม่เคยทำเป็นมาเตอร์วิวเนว่าดูเลยจริงๆมาที่คำถามต่อไปนะฟอร์ดเขาขึ้นไอ้เวลคัมสิงโตในไอจีด้วยนี่ใช่ไหม วันนั้นเข้าไปแล้วเจอฟอสคนแรกเลย อืม ผมได้แบบอย่าลงนะอย่าลงนะยังเป็นความลับอยู่นะอย่าลงนะอย่าลง เราคุยกับพี่ถาไว้พี่ถาบอกว่าอยากให้เก็บเป็นความลับอย่าเพิ่งบอกใครไม่บอกใครโดยเฉพาะไม่บอกคริสผมไม่บอกเลยผมเป็นคนเก็บความลับเก่งมาก จนกระทั่งวันที่ประกาศคริสบอกรู้แล้วเห็นแบบเอ้า ไอคิดมันก็รู้จักคนอื่นอีกทีนึงนะเราไม่ได้บอกแต่ว่าคนอื่น ใช่ รู้ ว่าคนอื่นบอก แต่ผมถามคิดว่ารู้ได้ยังไงรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ครับ คิดบอกเอ้าก็พี่ถาบอกผม นี่ พี่ถาบอกว่าอยากให้เก็บเป็นความลับอย่าเพิ่งบอกใครโดยเฉพาะไม่บอกคริสพยายามปิดมากเราโป๊ะ คำถามฟอสยังไงครับ อ๋อ เย้ เย้ ครับพี่สิงโตกลับมาจิม MTV รอบนี้นะครับน้องฟอยอยากถามอย่างไรนะครับผมไปเล่นฟิตเนสด้วยกันไหมครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยพี่สิงห์มาแน่นอนนะครับผมก็อยากรู้ว่าฟิตเนสด้วยกันนะครับฟิตรอไว้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันแน่นอน แล้วมาพร้อมเจ้าดัง อ่า แล้วดังไม่ถามมาเลยล่ะทีเดียว เอา แล้วถ้าเกิด คุมไว้ เขา ก่ ช อ วน นเขาชวนไปฟิตเนสไปกับเขาไหม ออกกำลังกายการตื่นการลุกจาก ทำไม ที่ ดู นอน ท้ เนี่ย ออะ การลุกจากที่นอนนับเป็นการออกกำลังกายไหม อ๋อนิดเดียวจริงๆ ไม่แต่พี่ปกติเราลุกขึ้นมาเราก็เหนื่อยแล้วนะ เมื่อก่อนเคยเห็นเขาถ่ายอาทิตย์สูตรปะ โทษพี่มันมีรูปที่แบบเป๊ะกว่านี้ เปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปนะ มันมีรูปที่เป๊ะกว่านี้จนถึงแบบเก็บไว้ในมือถือตัวเองเลยบอกตามตรง เฮ้ยดูได้หรือเปล่า
ตอนนั้นคือนับเป็นช่วงที่หุ่นดีที่สุดเท่าที่เคยทำแล้ว อันนี้คือแบบว่าโหดสุดๆ ก็คือแบบมีวินัยกับการเข้าฟิตเนสมากใช่ไหม ใช่ครับ แต่ว่าไม่ได้มีวินัยกับการกินขนาดนั้น พอหลังจากถ่ายเสร็จปุ๊บไม่ถึงเดือนกระเพาะอาหารอักเสบเดือนถัดมาปุ๊บลำไส้อักเสบต่อแต่จากนั้นมาผมกินโปรตีนมากเกินไปไม่ได้เลย อ่า จบ อันนี้แหละคือคำตอบว่าอ๋อฟอสเป็นคนเดียวนะ ไปคนเดียวนะฟอนนะ ไม่ไปหรอกไม่ไปด้วย เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการวิ่งรอบบ้านสัก 2-3 รอบแล้วก็ขึ้นบ้านนอนเอาเกิน 2 ทุ่มไปผมไม่กินละมากินหลังทีหลังเที่ยงคืนเพราะว่าถือเป็นวันใหม่แล้ว อ่ะคำถามต่อไปนะ จากน้ำตาลทิพย์นารี ก็คือถึงอ่ะ ฮัลโหล สิงโตอะไรก็ได้ ฉันบอกก่อนเลยฉันคิดถึงเธอมาก ฉันอยากรู้ว่าเธอกลับมาเนี่ย อย่างยิ่งใหญ่ เธออยากจะเล่นบทอะไร อยากเล่นกับฉันอีกไหม อยากแบบมีซีนไหนที่เข้าด้วยกัน เราเคยแบบเล่นมันแบบ อุ้ยจุ๊บๆกันนะ เรื่องไหนจุ๊บ เฟรนด์โซน ตอนแรกแบบฟิลคบกันไงนี่ออกมาก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเธอจะกลับมาเล่นบทอะไร คิดถึงเดี๋ยวจัง คิดถึงน้ำตาลมาก แล้วก็คือเห็นอัปเดตโซเชียลในอินสตาแกรมหรือว่าใน Facebook ของน้ำตาลก็คือแบบสวยมากนับวันยิ่งสวยขึ้นถามว่ากลับมาอยากเล่นบทอะไร แน่นอนว่าอยากเล่นบทร้าย อยากเล่นเป็นตัวร้ายนะครับ มากๆ นี่คือความฝันอย่างหนึ่งของการเป็นนักแสดงคืออยากเล่นเป็นตัวร้าย แต่จริงๆบทร้ายเป็นบทที่ท้าทายนะ ใช่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เล่นร้ายคู่กับน้ำตาลเนี่ยแบบให้น้ำตาลเป็นคู่พาร์ทเนอร์ที่แบบเป็นร้ายด้วยกัน เป็นทีมเรา อะไรงี้ย เป็นทีมเรา เป็นทีมร้ายด้วยกัน ทีมเดียวกัน เพราะมีความรู้สึกว่าลุคน้ำตาลน่ะมาดนางพญามาก อยากเล่นคู่กับน้ำตาลเหมือนกัน ของข้าวผ่านไปมาที่ของหวานของคุณบ้างนะครับวายเลยเหรอ เล่งอยู่ ขอบคุณนะที่แม่ทำให้ จริงๆอ่ะสิงอยากกินทั้งสตรอเบอรี่ทั้งองุ่นเลย แต่เรามีชาเลนจ์ก็คือเราต้องกินข้าว1 คำ 1 ผลไม้ 1 ลูกอะเราต้องกินข้าว1 คำ 1 ผลไม้ 1 ลูกอะ ขนาดนั้นเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ไหมลองดูอุ้ย โอ้ มัน โห มี มันใหญ่มากจริงๆนะแก อิดทอนอะ สิ่งขอยกเลิกคำท้าได้ไหม ชนมา จริง โอ้โหยังไม่ทันเข้าเลยไส้มันทันลาก็สิง เฮ้ยได้ เราทำไปเพื่ออะไรนะ อร่อยอ่ะ กินดีๆนะครับคนดูอย่างมุมมามเคยมันจะมีความแบบนุ่มมากองุ่นหวานเจี๊ยบ โอเคเราจบชาเลนจ์แล้วครับ ขอบคุณครับ ชาเลนจ์ต่อไปเอาเทปโปะหน้า พอมาใกล้ๆมันใหญ่เกินไปอ่ะ จริงๆมันได้แต่ว่ามันแค่จะเลอะแค่นั้นเองสิเอาดีๆ เออ ทำไมทำได้วะ อร่อยงอนมากครับ เนี่ยคนธรรมดาเขากินกันแบบว่ากินไปถ่ายรูปไปเอารูปสวยๆได้คอนเทนต์ของเรากินได้คอนเทนต์ ตัวสตรอเบอรี่อ่ะมันจะมีความเปรี้ยวตัดครับ แต่องุ่นอ่ะ แต่เปรี้ยวนิดเดียวนะ อืม หอมด้วย ทำไมเราไม่กินให้มันดีๆแต่แรก เป็นไงบ้างสิงโต อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมครับ ยังนะเอาดิ เด็กใหม่ขนาดเนี้ยไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องขุนให้อ้วนก็ได้ พี่ไม่ได้ทำแบบนี้กับทุกคนนะ พี่ทำเฉพาะคนพิเศษ อุ้ย แต่แค่ในคิดว่ามันพิเศษแล้วเหรอ ยังมี อันนี้มันยังไม่พอเหรอสิงโตพี่เตรียมไว้อีกร้านหนึ่ง ของข้าวของหวานครับ กินข้าวก็ต้องกินหวานบวกหวาน เพราะอีกร้านหนึ่งเนี่ยเป็นร้านของรุ่นน้องของเรา ร้านของน้องวินนั่นเองวินไมทวิน อ๋อวินของวิน มากะลองงาซูรีไงนะครับผมมีขายที่เอ็มโซเฟียเหมือนกันเดี๋ยวพี่พาไปที่ร้าน แต่ถือว่าร้านนี้อร่อยมากนะครับผมขอบคุณด้วยนะครับร้าน Oh My God Mother นะครับผมที่เอ็มโซเฟียนะครับยังไงก็ใครอยากลองกินแบบว่าอาหารแบบว่าฟิวชั่นหรือว่าขนมหวานที่แบบว่าอร่อยแล้วก็แบบรสชาติแบบที่เรากินวันนี้คือแบบว้าวมากนะมาลองชิมได้นะครับผม Oh My God Mother เอ็มโซเฟียครับ ขอบคุณนะครับ มาถึงอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับผมสุรีนั่นเองนะครับก็คือร้านสุดชิคนะบรรยากาศร้านแบบน่ารักมากนะครับของกระตุย กล่องน่ารัก ของเจ้ากระตุยนะเมตาวินนั่นเองนะครับผมก็คือร้านนี้ก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นแบบของหวานเป็นมาการองนะครับผมแล้วก็จะมีพวกครัวซองพวกเบเกิลด้วยไหนอันนี้กล่องนี้เป็นอะไรขอดูหน่อย
ยังผมยังไม่เห็นพี่ผมยังไม่เห็น ไม่ตื่นเต้นเองคนเดียวเหรอ อุ้ย ยังไม่ได้เปิดสิ่งดู1 2 3แค่เดินน่ารักมากเอาจริงร้านเนี้ยก็คือมาต้องถ่ายรูปประมาณล้านรูปสิ่งลองเปิดของสิ่งเป็นไร ยังซ้ำอ่ะพี่สิออกแนวพาสเทลอันนี้ เหมือนกัน เอา ซึ่ เป็ ง นลง ความพิเศษของมากะลองของร้านน้องวินเนี่ยก็คือเขาจะบอกว่าเป็นมากะลองที่แบบว่าไส้ข้างในจะมีความหนามาก ถ้าอยู่กับสิงโตอาจจะเป็นชิ้นปกติเพราะว่าสิงโตกินคำใหญ่มาก อยากชาเลนจ์น้องเองน้องหวานขึ้นตามากตอนนี้ ดูดิปกติก็จะเป็นแบบฟิวชั้นเดียวอะไรเงี้ยแต่นี้จะมาเป็น2ชั้นเขาเรียกขายแบบไม่งกครีม อันนี้มาชั้นเดียวจะเป็นชั้นแบบว่าบักลองชิมดู1 2 3 เอ๊ะ เฮ้ยเป็นไรเฮ้ยหนูเขากินดื่มด่ำธรรมชาติอันนี้ก็เป็นแบบฟิลแบบเพรสเซลแครกเกอร์แล้วก็แบบข้างในน่าจะมีติ่งคาราเมลนิดนึง เพราะว่าผมไม่หวานมาก ผมเข้าใจว่าจะหวาน โอ้โห นี่คาราเมลอยู่นี่น้องซ่อนอยู่ตรงนี้ เราต้องห่อกลับบ้านแบ่งทีมงานนี่แหละเรากลับบ้าน เล็งอะไรหาอยู่นั่นแหละว่าทีมที่ไหนคำถามต่อไปจากมาร์คพากินทันมาร์คปะ เหมือนจะไม่ทันตอนที่น้องเข้ามา แต่ว่ารู้จัก อืม ดังเขาดัง มาร์คพากินถามมาว่า อยากมีคำถามเล็กๆ คำถามหนึ่งฝากไปถามพี่สิงโตนะครับว่าพี่สิงโตกลับมาครั้งนี้เนี่ยกลับมาเป็นสายไหน คือผมมาได้ยินพี่เตเล่ามาเยอะว่าพี่สิงโตเนี่ยมีความแบบ perfectionist แล้วก็มีระเบียบวินัยมากๆ ซึ่งต่างกับผมคนละขั้วไม่น่าทับทางความแบบเล่นโปกห่างของเรา ซึ่งผมก็เลยอยากรู้ว่าพี่สิงโตกลับมาครั้งนี้มาสายไหนนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าอยากร่วมงานพี่สิงโตมากๆนะครับรอวันนั้นอยู่นะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าเป็นคนเก่งมากๆผมชอบคนเก่งอยู่แล้วก็รอร่วมงานนะครับผมไว้เจอกันครับ มาสายไหน อ่า หมายถึงมาจิม MTV นั่งรถเมล์สายไหนมา 82ตอนหนึ่งขอแก้ข่าวหน่อยดีกว่า ครับ ไม่รู้น้องไม่ได้ยินมาจากไหนว่าผมเป็นคนจริงจัง เป็นคน perfectionist อะพี่เตบอก งานที่สิงโตทำจะเป็นงานเนี้ยบงานแบบว่าแบบจะไม่ค่อยใช่เป็นงานแบบว่าถามข้ามอะไรเงี้ย ก็มีบ้างถ้าบางอารมณ์ก็จะเป็นสายตลกไปเลย จริง ๆ ต้องบอกว่าถ้าถามว่าเป็นสายไหนเนี่ยสิงไปทุกสาย แต่ไม่สุดสักสาย ผมเจอเมทาวินครั้งสุดท้ายเมื่อ ไอคอนน่ะผมจำได้ตอนซ้อมคอนกับพี่ อ้วนปะอ้วนขึ้นเยอะเลยวะ คนแบบตัวใหญ่ขึ้น ไม่ตัวเท่าเดิมเว้ย หรอดูแบบฟิตขึ้นนะ ไม่ตัวเท่าเดิมออกข้างหน้าอย่างเดียว มาพ่อ มันไม่สั้นเลยเนี่ยผม อันนู้นเนี่ยเธอหลอกเขาไม่ได้หมดเลยเธอเซ็ตเกินอันนั้นเอาวินอัพสวัสดีครับ เดี๋ยว พวกแก เดี๋ยว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านอะไรฮะ สุรีครับผม นี่ ดีต้อนรับพี่สิงห์ด้วย ขอบคุณครับ แล้ววันนี้มาตรวจกิจการหรือว่าอะไรครับ วันนี้แวะมาหาพี่ๆไง เฮ้ย แบบพี่ๆแวะมาที่ร้านก็เลยแบบแวะมาหาฉัน น่ารักนะ เป็น พราะว่า เกียรติมาก เราบอกกับพี่ไปว่าเดี๋ยวมาถ่ายรายการที่นี่อะไรเงี้ยเพราะว่าจะพาน้องสิงห์มาด้วยเพราะน้องสิงห์แบบคืนสู่เหย้า GMMTV แล้ว ไม่อันนี้ เป็นไง ต้องเรียกว่า วันนี้นะเด็กใหม่ ต้องเรียกผมว่าน้องสิงห์ น้องสิงห์โอเค ใช่ ผลประกอบการช่วงนี้ โอเคครับ เขา โอเคโอเค แต่เมื่อกี้ลองชิมไปแล้วคือแบบ โอเค อร่อย ไหม มาก ฮะ อร่อยมากเลยแต่ว่าร้านน่ารักเกินแบบมันดูน่าถ่ายรูปทุกที่เลยอะวิน ใช่ก็คือทำแบบให้ทุกคนแบบสามารถมาถ่ายรูปเล่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวกระเบื้องเนี่ยก็คือดีไซน์เป็นรูปมาการองนะใช่ ตอนแรกคิดเป็นอะไร ตอนแรกผมไม่ได้เห็นเป็นมาการอง เห็นอะไรเห็นอะไรเดี๋ยวพี่จะต ผ อบ มนึกว่าเป็นแบบไอ้คล้ายๆรูปนาฬิกาทรายเฉยๆ นาฬิ ที่ กา แบบว่า ทราย นาฬิกาทราย ของพี่บ้างของพี่ขนมปังปิ้ง แล้วขายดีมากนะเพราะว่าปกติถ้าเกิดมาตอนเย็นจะหมดแล้ว อันนี้ทีมงานต้องสั่งไว้ก่อน ใช่ก็คือล็อกไว้ให้เลย โอ้ยังมีอีกเหรอโอ้ อันนี้เป็นครัวซองสแครมเบิลเอ็กแล้วก็แซลมอน ก็คือสาขานี้จะเป็นสาขาที่มีพวกแบบซาวรี่ครับพวกโคซองเบเกิลอะไรอย่างเงี้ยลองชิมดูฮะตามสบายนะฮะดี๋ยว ตอนนี้เปิด ขออ เป็น ญา ราย ต การ เล สิ ย ก่อนจะไปอันนี้ก็พูดอะไรกับพี่สิงห์หน่อย หิวข้าวกินเลยครับหิวข้าวกินเลยครับ ให้พี่กินครับผมก็ยินดีกับพี่สิงห์ด้วยนะครับ ต้องเรียกว่าอะไร น้องสิงห์เขารวมรุ่นพี่ด้วยนะเรามาใหม่เนี่ยเรา ได้ครับพี่ แบบ ได้ครับ เก่งได้มากนะเก่งได้มากนะ โอเค ได้เลย ขอบคุณวินมากขอบคุณมาก เดี๋ยว ครับ เรามา
รับของอภินันทนาการจากเจ้าของร้านสุรีกันซะหน่อยดีกว่านะน้องวินสั่งไว้ให้เยอะมาก แต่ตอนนี้คือเดินมาไกลๆปุ๊บก็รังสีออกเลยออร่าออกเลยออร่าว่าดารา ตะโกน ใส่แมส ต้องตะโกนด้วยนะ ตะโกนเลยว่าดาราชิมครัวซองหน่อยแป้งครัวซองหนากรอบนอกนุ่มในแล้วก็บวกกับตัวแบบว่าสแครมเบิลเอ็กแล้วก็แซลมอนอันนี้นะครับผมถือว่าอร่อยเป็นแบบกินเป็นอาหารเช้าได้ใครมาห้างตอนเช้า ห้างเปิด 10 โมง ตื่นกว่าเช้าของพี่เขาปกติพี่ตื่นเที่ยงตื่นบ่ายเอางี้นะกลับมาคราวเนี้ยนะช็อตเก่งขึ้นนะเมื่อก่อนเขาไม่ขนาดนี้นะ คิดว่าก่อนอันนี้จะเป็นยังไงตอนที่บอกว่าแขกรับเชิญเป็นสิงโต อ๋อต้องชวนสิงห์พูดเยอะแน่ เท เลย ต้องเนิบแน่เล เอย ต้องแบบต้องตั้งคำถามต้องคิดคำถามเยอะๆแล้วแหละเดี๋ยวสิงห์ไม่รู้จะพูดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใหญ่ไปใช่ไหม ไม่โอ้มันไม่มีอะไรใหญ่ไปกว่าร้านเมื่อกี้แล้ว เอ้ยได้ ในการกลับมาครั้งนี้เห็นความแบบเปลี่ยนแปลงไปไหมของแบบเพื่อนๆเราแต่ละคน เปลี่ยนเยอะอยู่ครับ ก็คือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เราแบบเจอกันตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็เติบโตขึ้น แล้วก็น้องๆใหม่เนี่ยเยอะมาก แล้วอย่างภาพจำผมอยู่คนอื่นๆล่ะมีสิอย่างโค้ชเจมินายอะ ภาพจำสิ่งคือน้องแต่งชุดโนบิตะ เด็กมากอะภาพมาแบบเด็กมากเสื้อเหลืองใส่แว่นอะไรเงี้ย นั่นคือภาพจำผม ตัดภาพมาทุกวันนี้เลื่อนไอจีแล้วเห็น เด็กสมัยนี้มันโตไวเหมือนกัน โตไว นะ มาก ภูวินด้วยใช่ภาพจำภูวินของสิงห์คือเด็กที่ใส่ชุดแล้วห้อยตุ๊กตาเต็มเสื้อเลยอะแล้วก็ยื่นตุ๊กตาให้ผมเขาแบบภูวิน ตัดภาพมาเจอภูวินตอนนี้ก็คือแบบ ตอนนี้คือ โอ้ย เป็นแบบภูวินเป็นลูกเทพไม่ใช่ตุ๊กตาที่เขาอุ้งกันนะคือเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าลูกหลักพระเจ้า ปอนเหมือนกันปอนสิงห์เห็นตั้งแต่ตอนที่แบบดูเงียบๆขรึมๆทุกวันนี้คือแบบโอ้โหเต้นชา เชิญฉายสายแดน ไม่ใช่แค่น้องๆศิลปินแต่รวมไปถึงทีมงานต่างๆอะไรเงี้ยก็เยอะขึ้นมากครับ แล้วทีมงานที่เขาทำหน้ามาใหม่นี่คุณไหม ตอนแรกก็อยู่อย่างนี้เหมือนกันครับ ใคร ไม่ได้ใส่แว่นผมไม่ได้ใส่แว่นผมไม่ได้ใส่แว่น มันเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากแล้วก็เหตุผลหนึ่งหลักๆ เลยที่ตั้งใจจะกลับมา JMTV คือพี่ๆน้องๆตั้งแต่เราทำงานอยู่ตอนนั้น ไม่ใช่แค่พี่น้องศิลปินแต่คือรวมไปถึงพี่ๆทีมงานน้องๆทีม ทุกค งาน นด้วยใช่ คือจิม MTV Family อ่ะ แต่มันก็เป็นคนที่คุ้นเคยกันหมด ถ้ามีอะไรไม่สบายใจหรือว่ามีอะไรที่ติดปัญหาอะไรเราคุยกันได้หมด มันก็รู้สึกดี เวลาอาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่าความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยนแปลง โอ้ย จดเนี่ย เคยร้องไห้ให้กับพี่ ใช่เพราะมันเป็นครั้งแรกที่แบบที่ทำให้ ใช่ เขา ทำชุดให้ เออ คอนเทีย เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไปแล้วนะ ใครแอบนับยืนยาวยิ่งแอบไม่รู้ใครแต่เงาของแสงจันทร์ยังไม่เลือนหาย วันนั้นมันคือแบบวันที่ควรจะเป็นโมเมนต์ของเราควรจะหล่อที่สุดเราควรจะแบบชายที่สุด แต่ว่ามันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วข้อผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นจากการที่เราแบบเรารันไม่ทันกับเวลาอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกแบบเฟลนิดนึง หนึ่งในภาพจำพี่อาร์มสำหรับสิงห์คือหลังคอนเสิร์ตพิริยาเสร็จแล้วพี่อาร์มร้องไห้แล้วสิงห์ถามว่าพี่อาร์มร้องไห้ทำไม พี่อาร์มบอกว่าเพราะว่าชุดสิงห์อ่ะมันใส่ผิดพลาด มันเป็นชุดเพลงเดี่ยวหรือยังไง ใช่ ที่ใส่แล้วแบบมันติดตรง ทำไม่ ช่ ทั วง นแบบ คอ ว่า ไม่ ทำให้ ทั มัน น เรียบร้อยไม่ทัน ะรเงี้ยครับซึ่งเอาเหรอพี่ เจ้าตัวเขาไม่รู้ตัว นั่นผิดพลาดเหรอไม่รู้ตัวเอา น้อยมาก ซึ่งคนใส่นั้นไม่รู้เรื่องเลยค ไม่ รับ รู้เรื่อง แต่ว่ามันยังมีอีกหนึ่งความทรงจำที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมและเขาได้ส่งคำถามมาหาคุณด้วย น่ากลัวมาก นะ ขอเชิญความทรงจำนั้นมาครับ จากคริสพีรวัตรจ้า สวัสดีครับผมอยาก เสียง ให้ เดิม ถามว่านึกถึงคุณสิงโตจะนึกถึงอะไรใช่ไหมครับ ผมนึกถึงชุดนิสิตผูกไทยเขียว ใส่ ภาพ เกงสแลก ภาพเด้งมาเลยเพราะ พูดจ เขาเป็นชุดนิสิต ไพเราะแต่งตัวไม่ผิดระเบียบเลยอันนี้คือภาพจำของพี่สิงห์เลยเพราะว่าภาพที่ผมประทับใจที่สุดคือตอนที่เขาเป็นพี่วากแล้วเราเป็นรุ่นน้อง ที่ตอนนั้นก็สนใจอยากสมัครวัดเหมือนกัน แล้วเราก็แบบด้วยความนิสัยเราอ่ะก็อยากจะแบบขอคำแนะนำจากรุ่นพี่หน่อยอะไรเงี้ยบังเอิญเจอเขาเดินผ่านคณะใส่หูฟังเดินเงียบๆคนเดียว ก็เลยเดินเข้าไปเพราะจำได้ว่าพี่คนเนี้ยเขาเป็นเฮดวัดก็เลยจะไปขอคำแนะนำหน่อย
แล้วเพิ่งมารู้ทีหลังว่าพี่สิงห์เขาก็ชอบเวลาที่มีน้องๆมาแบบอยากจะแบบให้แนะนำความรู้นู่นนี่นั่นเขาชอบแนะนำก็เลยกลายเป็นยืนคุยกันมาเป็นชั่วโมงอันนี้คือภาพความประทับใจแรกของพี่เขาเพราะรู้สึกว่าคือตอนเขาเป็นพี่วัดมันดูห่างไกลมากมันดูแบบหยิ่งมากแต่พอได้คุยกันครั้งแรกวันนั้นรู้สึกว่าที่เขาไม่ได้เป็นอย่างที่คิดขอถามกลับด้วยฮะผมในความทรงจำของคุณมีอะไรน่าประทับใจบ้างเล่าสิ ถามมาถามกลับไม่โกง ผมเป็นวากคณะ ร้องไห้ปะเนี่ยทิชชู่ปะ ไม่ เหมือนน้ำตา ไม่มี นจะซึา ไม่มี เหมือน ไม่ น้ำ มี ตา ไม่มีดราม่าใดๆเป็นวากคณะหมายถึงว่าเป็นประธานของนักศึกษาอบรมของคณะ ครับ ถ้าถามว่าห่างไกลกับน้องๆไหมก็ดูเป็นตัวตนที่ค่อนข้างห่างไกลเหมือนกัน ดูหยิ่งดูเข้าถึงได้ยากอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรอ่ะเราจะชอบเวลาที่แบบน้องเดินเข้ามาถามต เข้ามาป ร รึ ง กษา ๆใช่ first impression ของผมที่มีต่อคริสคือ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คริสจะเป็นคนที่ตอนผมเป็นประธานวากอะจะเป็นคนที่แต่งตัวไม่ถูกระเบียบ อ๋อ จะเป็นคนที่แต่งตัวไม่ถูกระเบียบ แต่ว่ามันก็ผิดระเบียบของมหาลัย ครับ ในตอนนั้นความประทับใจของผมที่มีต่อคริสน่าจะเป็นเรื่องของการทำโชว์ความเป็นศิลปินในตัวน้องมากกว่า พอมาทำงานจริงเรื่องการคิดโชว์บนเวทีการเพอร์ฟอร์แมนซ์ต่างๆอะมันมีความเป็นศิลปินจริงๆ มันทำให้เราแบบโหทำได้ไงวะ เช่นคิดแรปประมาณ 2 หน้ากระดาษ แล้วจำได้ทุกเนื้อ เขาเป็นคนทำอะไรทำจริงอ่ะ ในขณะที่สิงห์อะเป็นคนที่เพลงที่ร้องเป็นร้อยรอบสิงห์ยังเปลี่ยนเนื้อได้ เพลงจีนมีครั้งหนึ่งต้องร้องเพลงจีนน้องฟังประมาณ 2-3 รอบน้องร้องจีนตามได้เรียกว่าโอ้โหความจำ โอเคนี่เป็นอีกหนึ่งแบบว่าความประทับใจนะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเต็มอิ่มมากๆ คนดูทุกคนนะครับมีความคิดถึงสิงโตยังไงบ้างนะครับ ผมอยากจะส่งคำถามหรือว่าอยากจะกล่าวคำต้อนรับนะพิมพ์ข้อความมาได้ น่ากลัวมาก ทุกสมเกม คิดถึงสิงโตขนาดไหนพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกอันนี้ดูโตขึ้นยัง ดูตกคดี หรือว่าอยากให้การกลับมาครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ไปทั่วโลก ก็คือให้มันขึ้นเทรนด์ X ทั่วโลก ก็ได้ ก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ ขอบคุณสิงโตด้วยวันนี้ที่มาเป็นแขกรับเชิญให้ พี่ต้องเรียกว่าอะไรครับ น้องสิงโต ขอบคุณร้านน่ารักจากน้องวินมัทวินด้วยนะครับ ร้านซูรีนะครับผมอยู่ที่เอ็มโซเฟียก็มาช้อปปิ้งได้อยู่ติดกับหน้าห้างเลยหน้ากระจกเลยนะครับพี่สิงห์ครับ ช่วงนี้มีอะไรให้แฟนๆติดตามบ้าง ยังไม่ขอเปิดเผยอะไรกันครับแต่ นี่ ว่า แน่ เอาไปก่อน อุบไว้ก่อน โอ้โหนี่คือหยิบขึ้นมาเพื่อเล่น หยิบมาเล่น ไม่ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูพร้อมๆกันในใกล้ๆนี้ไม่บอกแล้วกัน มีโปรเจกต์แน่ๆแหละ แต่ว่าเมื่อไหร่ไม่บอกหรอกต้องติดตาม กับใครก็ไม่บอกหรอกอาจจะกับอาร์มก็ได้ โอเค วันนี้ขอบคุณสิงโตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ มากนะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ดูรายการของเรานะตั้งแต่ต้นจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแก่ๆมาถ้าดูแล้วก็กดไลค์ด้วยนะเข้าใจปะ subscribe ก็ดีนะจิม MTV โอเค วันนี้ไปแล้วนะครับ เจอกันทุกวันพุธนะครับ YouTube Channel จิม MTV วันนี้อาร์มสิงโตไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายครับสวัสดีครับอิ่มมากอิ่มแบบอิ่มถ้าพูดกันตรงๆก็แอบคิดถึงเหมือนกันคิดถึงพี่ๆทุกคน คิดถึงใครบ้าง คิดถึงทีมงานพี่ๆทุกคนแล้วก็ ระบุเป็นชื่อ แน่นอนว่าผมคิดถึงพี่อาร์ตกับพี่ซีเหมือนกัน มีใครอีกไหม ถ้าพี่จะต่อเข้าผมไม่คิดถึงคริสธีรวัตรเลยครับเพราะนั่งเล่นเกมด้วยกันอยู่เกือบทุกคืน อันนี้บอก อันนี้อวด อาร์มแชร์